สวัสดีครับผมกิตนะครับจากช่อง Indiana Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการเลี้ยงปลาการ์ตูนนะครับแล้วก็วิธีการตั้งตู้นะครับรวมถึงระบบรันน้ำแล้วก็การลงปลาการ์ตูนนะครับแบบตั้งแต่อุปกรณ์ในการใช้งานด้วยเดี๋ยวจะมาแนะนำแต่เริ่มต้นยันการเลี้ยงเลยนะครับผมซึ่งตัวปลาการ์ตูนเนี่ยก็เป็นที่นิยมของเพื่อนๆหรือน้องๆหลายท่านรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับผมก็เลี้ยงได้ประมาณสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับซึ่งการเลี้ยงปลาทะเลหรือปลาการ์ตูนเนี่ยนะครับจะมีวิธีเลี้ยงหลายรูปแบบมากนะครับในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอุปกรณ์ในการตั้งตู้ทะเลเนี่ยนะครับในตู้แบบเล็กๆหรือตู้ที่เราสามารถตั้งในห้องทำงานนะครับหรือจะเรียกกันว่าตู้นาโนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับในการเลี้ยงปลาการ์ตูนนะครับหรือการตั้งตู้ทะเลเบื้องต้นนะครับผมที่ผมก็ค่อยๆทยอยสะสมนะครับค่อยๆซื้อนะครับซื้อทีเดียวมันก็ค่อนข้างหลายตังค์เหมือนกันนะครับผมก็อยู่ที่เพื่อนๆจะดูว่าตัวชิ้นไหนเนี่ยราคาถูกเราก็ซื้ออันนั้นนะครับก็อยู่ที่งบประมาณของเรานะครับแน่นอนครับสินค้าที่มีราคาที่สูงนะครับคุณภาพเขาก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่งบประมาณของเราเป็นหลักนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับที่เราต้องมีนะครับก็คือตู้ปลานะครับตัวขนาดความกว้างอยู่ที่20นิ้วนะครับผมสูง11นิ้วแล้วก็ลึก10นิ้วนะครับวัดปริมาตรของน้ำทั้งหมดถ้าเทเต็มตู้เนี่ยจะอยู่ที่40ลิตรเราจะเทน้ำเนี่ยต่ำกว่าขอบของตู้ด้านบนเนี่ยประมาณ1นิ้วถึง2นิ้วนะครับผมเมื่อคำนวณจากการเราจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงหินที่อยู่ในตู้ด้วยเนี่ยปริมาณน้ำก็จะอยู่ที่ประมาณ32ลิตรนะครับผมก็ผมคิดว่าซึ่งเพียงพอกับการเลี้ยงปลาการ์ตูน1คู่นะครับผมหลังจากเรามีตัวตู้ปลาแล้วนะครับผมอันที่2ก็คือตัวเขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับหรือกรองนะครับอันนี้เป็นกรองแขวนนะครับผมตัวนี้นะครับก็ตัวกรองเนี่ยนะครับเราก็จะแขวนไว้ข้างตู้นะครับผมตัวนี้สำหรับกรองขี้ปลานะครับหรือสิ่งสกปรกที่อยู่ในตู้นะครับผมตัวกรองเนี่ยก็จะดูดน้ำนะครับเข้ามานะครับเสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่ตัวเครื่องแล้วก็จะมีฟิลเตอร์อยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวดักพวกเศษอาหารนะครับหรือสิ่งสกปรกนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับก็เป็นกรองที่ช่วยได้ผมว่าระดับหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับจะเรียกว่าโปรตีนสกิมเมอร์นะครับตัวนี้ก็จะไว้ในตู้เหมือนกันนะครับตัวนี้ประโยชน์ของมันก็มีหลายอย่างนะครับตัวนี้ก็จะช่วยในด้านของกรองเป็นหลักเหมือนกันแต่เป็นกรองที่ก็คือสิ่งสกปรกเนี่ยนะครับที่ผ่านตัวกรองฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับขอโทษทีนี่ครับเนี่ยนะคือผ่านตัวกรองฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับผมที่มาหลุดออกมาก็ตัวนี้จะกรองที่ละเอียดขึ้นนะครับกรองพวกเมือกปลานะครับรวมถึงจะมีมอเตอร์แล้วก็ปั่นน้ำให้เป็นฟองนะครับพอฟองขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะครับก็จะแยกนะครับพวกสิ่งสกปรกนะครับก็จะดันออกมาล้นออกมาจากตรงกลวยนี้นะครับออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดแล้วก็เอาไปทิ้งได้นะครับผมตู้ปลาทะเลทุกตู้นะครับผมแนะนำให้มีอยู่แล้วนะครับต้องมีโปรตีนสกิมเมอร์ตัวนี้นะครับผมจะรองรับน้ำได้ไม่เกิน90ลิตรนะครับซึ่งเพียงพอกับตู้ขนาดเล็กตู้นี้ครับผมหลอดไฟอันนี้นะครับผมก็ถ้าในเราเลี้ยงปลาอย่างเดียวเนี่ยนะครับเรื่องไฟก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่เราหาไฟมาติดเพื่อที่จะทำให้ตู้สวยงามขึ้นแล้วก็เราจะได้เห็นสีสันของปลานะครับตัวนี้นะครับซึ่งไฟก็จะมีหลายแบบนะครับนะครับอันนี้เป็นไฟที่เลี้ยงตู้ธรรมดานะครับแต่ถ้าบางท่านเนี่ยถ้ามีงบสูงหน่อยนะครับก็ใช้ไฟตัวนี้นะครับไฟตัวนี้จะเป็นแสงที่มีสเปกตรัมที่สูงนะครับผมสามารถที่จะใช้ในการเลี้ยงก้นตู้ได้ด้วยนะครับผมสำหรับตู้ทะเลนะครับอันต่อมานะครับตัวนี้นะครับจะเรียกว่าปั๊มทำคลื่นหรือเวฟบ็อกซ์นะครับเนื่องจากตัวปลาการ์ตูนเนี่ยเป็นปลาที่อยู่ในทะเลซึ่งในทะเลเนี่ยจะมีน้ำมีคลื่นที่อยู่ใต้น้ำนะครับมีน้ำวนอยู่ตลอดเวลานะครับเราจะต้องทำ
คลื่นที่อยู่ในตู้ของเราด้วยนะครับซึ่งปลาการ์ตูนเนี่ยจะชอบเล่นคลื่นมากนะครับเราก็สมควรจะมีนะครับก็จะเป็นตัวเว็บบ็อกตัวเล็กนะครับผมก็จะมีติดไว้นะครับทีนี้ตัวต่อมานะครับก็คือเรื่องของการควบคุมอุณหภูมินะครับซึ่งในตู้ปลาทะเลเนี่ยนะครับปลาการ์ตูนเนี่ยถ้าเราจะเลี้ยงเนี่ยนะครับอุณหภูมิของน้ำนะครับควรจะอยู่ที่ 25-29 องศานะครับซึ่งบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับตอนที่ผมตั้งน้ำใหม่ๆเนี่ยอุณหภูมิถึง 32 องศาซึ่งมันสูงเกินไปนะครับทำให้ปลาอยู่ยากแล้วก็เครียดแล้วก็อาจจะไม่กินเม็ดแล้วก็อาจจะกลับทะเลลงได้นะครับผมนะก็ผมแนะนำนะครับว่าคือถ้าบ้านใครเนี่ยตั้งตู้ใกล้หน้าต่างหรือตั้งตู้ในอุณหภูมิอากาศที่ถ่ายเทนะครับถ้าอุณหภูมิไม่เกิน29 องศาเนี่ยก็จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวระบบทำความเย็นนะครับแต่ถ้าที่บ้านไหนเนี่ยอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับผมก็คิดว่าควรจะติดตั้งตัวเครื่องทำความเย็นนะครับซึ่งจะมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกก็คือพัดลมนะตัวนี้นะครับพัดลมก็จะวิธีตั้งคือจะหนีบไว้ด้านบนตู้ซึ่งเป่าน้ำด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะช่วยลดอุณหภูมิประมาณ 1-2 องศาได้นะครับเพราะตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับเรียกว่ามินิชิลเลอร์นะครับก็เป็นตัวเครื่องทำความเย็นนะครับสำหรับตู้ปลาขนาดเล็กนะครับตัวนี้ทำน้ำได้ในสเปคเนี่ยทำน้ำได้ 35 ลิตรนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับตู้นาโนขนาดเล็กนะครับก็เสร็จนะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบการกรองนะครับด้านนอกนะทีนี้เราก็จะมาดูด้านในตู้นะครับในตู้เนี่ยก็จะมีอยู่2สิ่งนะครับที่เราจะต้องใส่ลงไปนะครับ1ก็คือเศษปะการังไว้ปูก้นตู้เศษปะการังนี่คือไม่ใช่ทรายนะครับมันเหมือนทรายนะครับแต่ไม่ใช่ทรายนะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นเศษปะการังเบอร์0นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะต้องใส่ลงไปนะฮะอันนี้นะครับผมนะฮะหินเป็นหรือหินตายนะครับผมนะฮะซึ่งตัวหินเป็นหรือหินตายเนี่ยนะครับรวมถึงเศษปะการังเนี่ยนะครับที่เราจะต้องใส่ในตู้เนี่ยก็เพราะเราจะต้องทำให้ในตู้ทะเลของเราเนี่ยมีระบบหมุนเวียนไนโตรเจนที่ครบวงจรนะครับประโยชน์ของตัวหินเป็นหรือหินตายเนี่ยก็คือเป็นบ้านของแบคทีเรียนะครับผมซึ่งตัวแบคทีเรียเนี่ยนะครับมีประโยชน์ก็คือช่วยลดแอมโมเนียนะครับแอมโมเนียก็คือพวกขี้ปลานะครับที่ขี้ออกมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นแอมโมเนียซึ่งแอมโมเนียเนี่ยนะครับมันจะเป็นพิษกับตู้ทะเลแล้วก็เป็นพิษกับปลาด้วยนะครับผมก็พูดง่ายๆคือถ้ามีตู้ทะเลเรามีแอมโมเนียสูงเนี่ยก็หมายถึงปลาก็อยู่ไม่ได้ครับผมนะฮะผมแนะนำให้เป็นก้อนใหญ่นิดนึงนะครับเพราะยิ่งก้อนใหญ่เนี่ยก็จะทำให้เรามีบ้านของแบคทีเรียมากขึ้นจะมีแบคทีเรียเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ตู้ของเราเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นครับผมตัวอุปกรณ์ต่อไปนะครับหลังจากเรามีอุปกรณ์มีเกือบครบแล้วนะครับผมนะฮะในส่วนของน้ำนะครับในการทำน้ำเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์อยู่2อย่างหลักๆนะครับ1ก็คือเกลือนะครับเกลือทำน้ำทะเลนะครับผมซึ่งเกลือทำน้ำทะเลเนี่ยนะครับขั้นตอนการตั้งตู้แรกๆนะครับเราก็เทน้ำทะเลแล้วก็เกลือเนี่ยผสมเข้าไปได้เลยนะครับในอัตราส่วนก็คือถ้าเป็นน้ำอยู่ที่20 ลิตรนะครับเราจะใช้เกลือประมาณ750 กรัมมันก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของแต่ละเกลือด้วยนะครับแต่แล้วถ้าเราใส่ไปเนี่ยถ้ามันเค็มมากเกินไปเราก็เติมน้ำเพิ่มได้ถ้าเค็มน้อยเกินไปนะครับเราก็จะใส่เกลือเพิ่มนะครับเกลือนี้จะเป็นถุงใหญ่นะครับทั้งหมดตัวนี้6 กิโลที่เขาเขียนไว้นะตัวนี้จะเป็นเกลืออัลคาเลสนะครับผมนะฮะ6 กิโลเนี่ยจะทำน้ำได้ถึง202 ลิตรเลยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วตู้ของเราเนี่ยมันแค่ประมาณ30 กว่าลิตรเท่านั้นนะครับซึ่งเหลือเฟือเลยครับผมในเรื่องของการวัดความเค็มเนี่ยนะครับของน้ำที่เราผสมลงไปเนี่ยนะครับก็คือเครื่องมือจะมีอยู่2แบบนะครับแบบนี้จะเป็นที่วัดความเค็มนะครับเป็นแบบตวงนะคือใส่น้ำแล้วก็วัดค่านะครับผมค่าของความเค็มในตู้ทะเลเนี่ยนะครับควรจะอยู่ที่28 ถึง 34 ppm นะครับผมนะก็เราใช้ตัวเครื่องมีวัดนะฮะแต่ผมเอามาแล้ววัดมันไม่ค่อยเสถียรนะครับผมแนะนำเป็นตัวกล้องวัดความเค็มแบบนี้ดีกว่านะครับตัวนี้จะเสถียรมากนะครับผมนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับที่เราจะต้องใช้ในการรันน้ำตั้งตู้ทะเลนะครับอันแรกเลยก็คือตัวแบคทีเรียนะครับซึ่งแบคทีเรียเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ
เราจะต้องเติมแบคทีเรียเนี่ยนะครับเข้าไปในระบบนะเพื่อให้สร้างระบบไนโตรเจนที่สมบูรณ์นะครับแบคทีเรียจะมีอยู่2แบบนะครับ1ก็คือแบบผงนะครับ2ก็คือแบบน้ำนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบหลอดนะครับผมนะตัวนี้ขวดหนึ่งก็500 กว่าบาทนะครับซึ่งในการเติมแบคทีเรียเนี่ยเราจะเติมตอนแรกเนี่ยเราตั้งตู้ใหม่ๆเนี่ยนะครับระบบยังไม่เข้าที่นะครับจะเติม1 ฝาคือ5 มลลิลิตรต่อน้ำ40 ลิตรนะครับก็จะเติมวันละ1 ฝานะครับซึ่งการรันน้ำเนี่ยเราไม่สามารถที่จะพอเทน้ำไปผสมแล้วก็ลงปลาการ์ตูนได้เลยนะครับต้องรันน้ำนะครับ 25-30 วันขึ้นไปนะครับในการพูดง่ายเลี้ยงแบคทีเรียเนี่ยให้มันโตขึ้นแบคทีเรียเนี่ยก็จะต้องมีอาหารด้วยนะครับอาหารแบคทีเรียนะครับก็จะมี2 อย่างนะ1ก็คือเนื้อกุ้งสดนะครับที่เราต้องใส่ไปในน้ำนะครับ2ถ้าเราไม่มีเนื้อกุ้งเนี่ยเราก็ใช้อาหารปลาได้เลยอันนี้คืออุปกรณ์วัดค่าน้ำเบื้องต้นนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้แต่ผมคิดว่าแค่3ตัวนี้ก็เพียงพอนะครับ1ก็คือตัววัดค่าแอมโมเนียการตั้งตู้ครั้งแรกเนี่ยตัวค่าแอมโมเนียนะครับที่จะวัดจะต้อง0 ppm นะครับส่วนตัวที่2นะครับก็คือ NO2 หรือไนไตรท์นะครับไนไตรท์ก็คือเป็นผลมาจากตัวแอมโมเนียอีกทีหนึ่งตัวแบคทีเรียเนี่ยนะครับย่อยสลายแอมโมเนียนะครับจากนั้นตัวแอมโมเนียเนี่ยก็จะย่อยมาเป็นไนไตรท์นะครับผมนะครับซึ่งเป็นวัฏจักรของไนโตรเจนนะครับสิ่งไนไตรท์ก็ไปในแล้วก็ย่อยมาเป็นไนเตรตอีกนะครับผมนะซึ่งในตู้ปลาเนี่ยผมคิดว่าเราวัดแค่2 ค่านี้พอนะครับก็คือแอมโมเนียกับไนไตรท์นะครับไนไตรท์ก็จะควรอยู่ที่0เหมือนกันนะครับผมนะครับอันที่3ก็คือตัว pH นะครับหรือวัดค่ากรดด่างของน้ำนะครับซึ่งในน้ำทะเลเนี่ยนะครับค่าเนี่ยจะต้องเป็นด่างนะครับก็คือค่าของน้ำทะเลเนี่ยจะต้องอยู่ที่ 8.0 ถึง 8.4 นะครับเท่านั้นซึ่งในการวัดก็จะมีตัววัดที่เป็นตัวน้ำหยดนะครับเทสเป็นตัวเทสนะครับ2ก็คือจะเรียกว่าปากกาวัด pH ก็ได้ค่า pH ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเพื่อนๆจะซื้อทีเดียวก็ได้หรือจะค่อยๆทยอยลงแล้วก็ค่อยๆทยอยซื้อก็ได้นะครับตัวนี้มันจะได้ประหยัดงบของเราไปในตัวด้วยนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเริ่มต้นการตั้งตู้นะครับตั้งแต่นับ1กันใหม่เลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์หรือกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งข้างล่างด้วยนะคะอย่าลืมกดช่องอินดี้หรือแม่ฮานาก็ได้บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย